จะแวะนะครับขึ้นไปที่ศาลนะครับท้ายที่เมืองกรุงนะครับศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเหมาเบอร์ให้ครับนี่จะเหมาเบอร์แล้วพี่ติ๋วอ่ะแมทไม่มีแล้วหรอ